นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมอยู่พี่แฮมนะครับในการ reaction ซีรีส์เรื่อง Wedding Plan The Series EP ที่ 7 นะครับตอนจบนะฮะจริงๆมันไม่ใช่ตอนจบหรอกมันมีตอนพิเศษอีกในโรงภาพยนตร์นะครับผมแต่อันนี้เป็นตอนจบที่เป็นฉบับที่เหมือนกับเป็นตอนจบที่ถ้าทุกคนดูแค่นี้ก็พอจะเข้าใจแต่ถ้าอยากดูเพิ่มเติมก็ไปดูในโรงภาพยนตร์ที่เป็นตอนพิเศษอีก1 ตอนเลยนะฮะซึ่ง EP ก่อนเนี่ยเราได้ไปแอคชั่นกับน้องๆนะครับผมน้องๆก็ฝากกับตอนนี้ไปด้วยว่าตอนนี้มันจะสนุกแน่ๆเลยเพราะตอนจบมันทิ้งท้ายไว้ว่าเดี๋ยวงานวิวาห์มันจะล่มนะครับผมมันจะวิวาห์มันจะเหาะเพราะตัวของน้องเขาเนี่ยมันมีคนหนึ่งนั่นก็คือยี่หว่าเขาหนีไปจากงานแต่งงานมาทำให้เกิดงานแต่งงานไม่ได้ทีนี้แหละพระเอกของเรานะครับเขาจะใช้เหตุการณ์เนี่ยมาเป็นตัวชูนะครับผมในการที่จะหาเรื่องล้มงานแต่งแล้วก็เป็นตัวชูในการที่จะเอาตัวของน้ำเหนือเข้ามาในความสัมพันธ์ดูซิว่าทำได้สำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูว่าแผนการของเขาจะเป็นยังไงนะครับผมกับในตอนจบนะครับของ Wedding Plan The Series EP ที่ 7 แต่ก่อนอื่นเลยนะครับขอขอบคุณก่อนทางมีไมค์วายที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Wedding Plan The Series EP ที่ 7 ตอนจบครับไปเลยสวัสดีค่ะคุณพี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในการรดน้ำสังของเด็กๆครั้งนี้ค่ะคืออย่างนี้นะคะเจ้าสาวหายไหมคะเจ้าสาวหายมันจะเป็นไปได้ยังไงคนทั้งคนฮะหายดีหรือยังใจเย็นๆก่อนนะคะไปคุยกันในห้องแต่งตัวดีกว่าค่ะไปค่ะใช่ครับอีนี้จะเริ่มแล้วก็เลยมาปรึกษาคุณแม่ครับว่าเราจะเอายังไงกันต่อดีก็ต้องแต่งสิยังไงก็ต้องแต่งแต่ไม่มีเจ้าสาวเราแต่งไม่ได้นะครับคุณแม่ยี่หวาอยู่ไหนไม่ทราบครับพวกเราก็ตามหาคุณยี่หวากันอยู่ครับฉันไม่ยอมขายหน้าแบบนี้หรอกนะยังไงเธอต้องไปตามลูกเธอมาให้ได้เดี๋ยวนี้แล้วฉันจะไปหามาจากไหนจากไหนก็ได้จากไหนก็ได้คนเงียบก่อนได้ไหมครับเจ้าสาวผมหนีไปแล้วใช่ไหมไม่นะสายลมอย่าเพิ่งคิดแบบนั้นนะลูกมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นกับน้องหวาก็ได้เดี๋ยวน้าจะรีบโทรหาตอนนี้เลยรอแป๊บนึงนะทุกคนครับเมื่อกี้ผมให้คนของโรงแรมไปดูเช็คที่ห้องคุณยี่หว่ามา
เจอจดหมายฉบับนี้ครับ เอามานี่ ไม่นะ ไม่ น้องหวาไม่มีทางทำแบบนี้ ตอนที่ทุกคนเจอจดหมายฉบับนี้ หวาคงบินออกนอกประเทศไปแล้ว แม่คะ หวาขอโทษที่หวาเป็นแบบนี้ ขอโทษที่ไม่ได้แต่งงานอย่างที่แม่หวัง แต่หวารักรีนค่ะ รีนคือความสุขของหวา ขอโทษนะคะ ที่หวาไม่อาจเป็นลูกที่แสนดีของแม่ได้ พี่ลมคะ หวาขอโทษ หวาไม่ควรหนีพี่ไปในวันแต่งงาน แต่หวาทนไม่ได้อีกแล้ว ตอนนี้หวามีความสุขกับเขา และหวังว่าสักวันพี่จะเจอกับความสุขเหมือนกัน แม้หวาจะไม่อยู่ข้างพี่แล้ว หวาก็ปรารถนาให้พี่มีรอยยิ้ม ขอโทษที่หวาเป็นเจ้าสาวของพี่ไม่ได้ เพราะหวาก็มีเจ้าสาวของหวาเหมือนกัน รัก ยี่หวา Runaway Bride ไปละ ลม ไม่เป็นไรนะลูกนะ ทุกคนออกไปก่อนได้ไหมครับ ลม ผมขอร้องล่ะ ผมขออยู่คนเดียวได้ไหม ผมขอละ ผมว่าทุกคนออกไปก่อนเถอะครับ ทุกคนเชิญทางนี้ออกไปก่อนนะครับ คุณแม่ ออกไปก่อนนะครับ ชัดฉาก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 วางแผนการ อายขายขี้หน้าจริง ๆ เลย ไม่เข้าใจเลยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไง ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะเธอเพราะลูกสาวเธอ และเป็นคนที่ชื่อลีนน่ะมันก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ ตลอดเวลาเธอกับลูกสาวเธอ หลอกฉันกับตาลมมาโดยตลอดสิท่า อย่ามาว่าลูกสาวฉันนะตาลนต่างหากล่ะว่าทำอะไรอยู่ เป็นผู้ชายแท้ๆแต่ปล่อยให้มีผู้หญิงชมน้องหวาไม่ได้ยังไง หยุดเธอไม่มีสิทธิ์มาว่าลูกชายฉัน เธอดูสภาพตาลมทำไมนักคนดีๆแบบลูกชายฉันน่ะต้องไปรักคนอย่างลูกสาวเธอ ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ คนอย่างตันลมเนี่ยเขาหาผู้หญิงดีๆ ได้มากกว่าลูกสาวเธอตั้งเยอะตั้งแยะ เอ๊ะที่พูดมาเนี่ยใช้สมองคิดใช่ไหมเนี่ย ฮะถ้าฉันใช้สมองคิดนะ บอกตรงๆ วันนี้ไม่มีงานแต่ง มันดูแบบว่าซีรีส์ฝรั่ง ขอโทษด้วยนะคะ ต้องขอโทษด้วยจริง ๆ ค่ะ ปัญหานี้ยากมากนะ เพราะซองเสริญ ผม เขา ว่าเป็นผม ใส่ เจ๊ มาแล้วในวัน จะให้ งาน ผมเป็นไรล่ะ มันก็คืนลำบากด้วยนะ เอ้า ก็อยู่ๆงานแต่งล่มนี่หว่า ไหนเขาบอกว่าจะแต่งกันไปก่อนเนี่ย เรื่องนี้ผมก็ไม่รู้อะเจ๊ อ้าวแล้วคุณลมล่ะ เขารู้เรื่องนี้มาก่อนไหม เท่าที่ดูก็ไม่น่ารู้นะ แต่ฉันว่าช็อกว่ะ นี่เอาจริง ๆ นะตั้งแต่เจ๊ทำงานมาในเหนือเพิ่งเคยเห็นเจ้าสาวหนีฝนของจริงก็งานนี้แหละ ต่อให้แต่งกันด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่มันหนีไปวันจริงอย่างเงี้ย เป็นใครก็ต้องโกรธและแกดูสิเนี่ยเขาเชิญแขกมาตั้งเยอะแยะ ใช่ ไหนจะพ่อแม่เขาอีก ใช่ เสียหน้าคนตายชัก เสียหน้ามากๆ เป็นพ่อแม่พี่แบบโอ้โหปวดหัวแทนเลย เจ๊คีกันเนาะ อ้าวแล้วไม่ใช่เหรอวะ นี่ทุกคนคิดว่า ผมหัวใจสลายหมดเลยเหรอ ผมเนี่ยตีบทแตกเหมือนกันนะ โห ก็คุณเล่นพูดซะเสียงเข้มว่า ทุกคนออกไปก่อนได้ไหมครับ ผมอยากอยู่คนเดียว แบบเนี้ยแถมคุณนัทยังกอดจดหมายคุณยี่หวาไว้ตั้งแน่นอีก ถ้าผมไม่กอดไว้อะผมก็หลุดขำดิ เนี่ยดู แต่จริงๆในความเป็นจริงมันไข่ที่หน้า ห มาก วา นะ ไม่ได้ตั้งใจจะหนีพี่ไปวันแต่งงาน แต่ว่าคิดไว้แล้วว่าจะหนีวันนี้ ถึงหวาไม่อยู่ก็ขอให้พี่มีความสุข แต่ว่าให้ผมเนี่ยใช้สถานการณ์นี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วมันจะมีอะไรดีไปกว่า บทเจ้าบ่าวที่ถูกทิ้งในวันแต่งงานอีกล่ะ โห นี่คุณรู้เรื่องนี้อยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ยคุณลม ผ
ผมก็รู้พร้อมคุณนั่นแหละ เจ้าตัวแสบเนี่ยคงคิดว่า ถ้าบอกผมก่อนนี่ผมต้องห้ามแน่เลย ถ้าในความเป็นจริงไงแบบว่าเปิดเจอกันอย่างนี้ขึ้นนะพ่อแม่ต้อง พูดถึ เอา ง ซ ก็ อง มา ไป เลย คื อะ นผู้ใหญ่ทุกคนเลยที่เชิญ ส มา วัสดีค่ะ วุ่นวายมาก สวัสดีค่ะเจ้าบ่าวที่ถูกทิ้ง นี่พี่ต้องทำท่าเสียใจให้ดูไหมเนี่ย แล้วนี่อยู่ไหนกัน อยู่สิงคโปร์ค่ะพี่ลม พรุ่งนี้เราจะไปบินต่อที่อังกฤษกัน ใช่แล้วค่ะพี่ลมไม่ต้องห่วงนะคะรีนมีญาติอยู่ที่โน่นแล้วหวายเองก็ได้งานใหม่แล้ว เพื่อนหวากับเพื่อนพี่ลมก็อยู่ที่อังกฤษกันตั้งเยอะแยะ ส่วนใหญ่รีนทำงานออนไลน์อยู่แล้วค่ะพี่ลม ทำที่ไหนก็ได้ แย่งกันพูดเลยนะ กลัวโดนดุใช่ไหมเนี่ย แล้วจะดุไหม ดุทำไมทำอะไรไม่ปรึกษากันก่อน พี่ลมก็พี่ลมเล่นละครไม่เก่งนี่ ถ้าบอกก่อนแล้วพี่หลุดโป๊กขึ้นมาจะทำไงอะแต่ยังไงหวาก็รู้อยู่แล้ว ว่าพี่ลมจะเข้าใจข้อความที่หวาเขียนไว้ ใช้ประโยชน์มันให้เต็มที่เลยนะคะหวาจะเป็นคนผิดในสายตาทุกคนเอง แน่ใจแล้วเหรอ แน่ใจค่ะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้หวาก็จะทำแบบเดิม ยินดีด้วยนะ เอาไว้หวากับรีนใส่ชุดงานแต่งเมื่อไหร่ ค่อยอวยพรก็ยังไม่สายนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ย คุณป้าคงไม่กล้าที่จะพูดเรื่องงานแต่งกับพี่ลมไปอีกนานเลย ที่เหลือก็แล้วแต่พี่ลมแล้วนะคะ ว่าจะทำยังไงต่อ สงสารบ้ สถานการณ์ที่หวาสร้างให้อะพี่จะใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเลย คิดในมุมของ สุดท้าย ครอบ แล้ว ครัว เราก็ เนาะ ยังไม่ได้เจอกันสักทีนะคะ ก็ใช่ว่าจะไม่ได้เจอกันอีกครับ ผมจะรอการดงานแต่งนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ พี่เหนือบ๊ายบายค่ะ พี่ลม บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย นี่ผมควรหึงคุณไหมเนี่ย ก็ถึงสิครับ คุณมีสิทธิ์นั้นแล้วนี่ เจ้าบ่าวที่ถูกทิ้งเนี่ย ต้องทำหน้าสลดกว่านี้หน่อยนะครับ ทำไงได้ล่ะ ผมหุบยิ้มไม่ลงนี่ ทำไงได้ล่ะ ผมก็ดันไปเข้าร่วมขบวนการกับคุณแล้วนี่ พอสบายใจแล้วก็หิวนะ ไปกินอะไรกันก่อนกลับไหม ไปกินแม็กกันไหมครับ ได้สิ น้องซันนี่ตัวจริงกับดูหน้าเด็กกว่านี้แต่ดูในซีรีส์เนี่ยดูหน้าผู้ใหญ่ แกรู้เรื่องคุณลมหรือยัง รู้แล้วอย่าเรื่องที่ว่าเจ้าสาวเขาหนีไปใช่ไหม ก็ใช่ไงแกเขาว่ากันว่านะหนีตามผู้ชายคนอื่นเลย จริงปะเนี่ย ไม่ใช่ว่าไปท้องกับผู้ชายคนอื่นด้วยปะ ข่าวมั่วมาก น่าสงสารเนาะ แล้วข่าวล่าสุดนะคะ เขาบอกว่าเจ้าสาวเป็นรักแรก แล้วก็รักเดียวของนายเราตั้งแต่เด็กเลยด้วย โห แล้วงานเนี้ยจะเสียใจมากแค่ไหนวะเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าพัง ใช่จริง พังมากๆ เล่นให้เศร้าเล่นละครหน่อย โอ้สมบทบาทมาก สำหรับ ผม ดีค เพิ่ รั ม บ ไม่เซ็ต ดีครับ ผมไม่เซ็ตเลยนะ ให้ดูหน้าซอย กาแฟค่ะ หน้า คุณลม เศร้าไม่มีเวลาเซ็ตผม ขอบคุณครับ พวกเลขาเนี่ยแหละเล่ากันเร็วสุดแล้ว คุณลมของป้า ของป้า เป็นไงบ้างอะป้า บอกเลยอาการหนัก สู้ผอมผมเผ้าไม่มี ที่สำคัญนะ เมื่อกี้คุณลมร้องไห้ ฮะ ร้องไห้เลยเหรอป้า คุณลมนี่แอบเช็ดน้ำตาท่าทางจะร้องไห้หนักตั้งแต่ก่อนป้าเข้าไปอะรู้ไหมแบบเนี้ย
เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าตอมใจ โอ้คุณลมสุดหล่อของเราทั้งบริษัทก็ต้องแบบโอ้สุดหล่อขนาดนี้มันแบบว่าเสื้อผ้าหลุดลุ่ยผมเผาไม่เซ็ตน่าสงสารน่ะซึ่งถ้าใช้เป็นคนในออฟฟิศใช้ก็มาแบบนี้แหละ เชิญครับ สงสาร คุณลุ คุ ง ณเนาะ คุณลมครับพวกผมทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณลมนะครับ ขอให้คุณลมสู้ๆครับ สู้เรื่องอะไรอีกล่ะในเมื่อเขาไม่อยู่ข้างๆผมแล้วนี่ ออสการ์ไปเลยออสการ์ไปเลยคุณลมเดี๋ยวบอกเลยละครไม่เก่ง โถคุณลมโถคุณลม อย่าทำแบบนี้สิ ลูกต้องกินข้าวบ้างนะ ผมไม่หิวไงครับ ขึ้นห้องก่อนนะ ลม แม่ขอร้องอย่าทำแบบนี้เลยนะ แม่ไม่ต้องมาปลอบใจผมหรอกครับ ผมไม่อยากได้ยินคำว่าไม่เป็นไร เพราะผมทำไม่ได้ แม่รู้ ลูกรักกับยี่หวามาเป็น10 ปี เรื่องนี้มันทำร้ายจิตใจลูก แต่ลมอย่าลืมนะ ผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวบนโลกใบนี้ มีผู้ชายด้วย ยังมีผู้หญิงอีกตั้งเยอะที่เหมาะสมกับลมมากกว่า เอาผู้ชายมาดาม แต่ ใจ โลกข ลู อก งผมมียี่หวาเป็นผู้หญิงแค่คนเดียวไงครับ ผมเคยบอกแม่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าผมจะแต่งงานกับยี่หวาแค่คนเดียว คนที่เป็นรักแรก รักเดียว รักตลอดไปของผม ผมจะไม่แต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นอีก ลม อย่ายึดติดสิลูก แต่แม่เป็นคนสอนให้ยึดติดไม่ใช่เหรอครับ บอกให้รักแค่คนเดียว พอเถอะครับ ผมไม่อยากได้ยินละ ลม ลมจะไปไหนอะลูก ไปกินเหล้าไงครับ ให้สมกับเป็นคนที่ถูกทิ้ง ลม เธอแบบเอาไปเลยบาฟต้าลูกรถทองคำเอาไปให้หมดมันจะขนาดไหนเชียว ขอเถอะนะ ขอให้มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของลมทำให้ลมดีขึ้น ขอบคุณที่แม่ขอแบบนี้ จะใครก็ได้ จะใครก็ได้อะ แม่รับได้ทั้งนั้น โอ้โหเอาเข้าไปจบผู้หญิงคนเดียวรักแรกรักเดียวต่อไปผู้ชาย สรุปว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าบ่าวที่แสนน่าสงสารที่ถูกทิ้ง ส่วนเจ้าสาวนี่ก็หนีท้องโตตามคนอื่นไป ก็เลยมานั่งตรอมใจถึงขั้นประกาศว่าชาตินี้จะไม่แต่งงานกับผู้หญิงหน้าไหนอีกแล้ว ก็เลยมากินเหล้ายอมใจ ให้สมกับเป็นคนที่ถูกทิ้งน่ะเหรอ เรื่องโกหกมันต้องมีพื้นฐานมาจากเรื่องจริง มันถึงจะน่าเชื่อถือ แล้วเนี่ย ผมก็กำลังนั่งกินเหล้าอยู่ แต่ก็ไม่อยากกระตรอมใจนะ แล้วอยากให้ตอมใจเหรอ โอ้แค่นี้เนี่ยคุณลมของผมก็ดูตรอมใจมากแล้วครับนี่คุณไม่ได้เซ็ตผมมาเป็นเดือนแล้วใช่ไหมเนี่ย ก็คนอกหักที่ไหนจะมีเวลามาดูแลตัวเองเล่า แต่ที่เขาบอกว่าคุณซูบลงเนี่ย ผมว่าไม่จริงนะ ผมก็เห็นว่าคุณเนี่ยกินอิ่มนอนหลับ แถมวันหยุดนะ ยังไปเล่นเวกบอร์ดด้วยกล้ามแน่นขึ้นด้วยมั้งเนี่ย ก็มีคุณคนเดียวนั่นแหละที่รู้ เพราะคุณเป็นคนเดียวที่จับผมแก้ผ้านี่เนี่ย คุณพูดเหมือนกับว่า คุณไม่ได้ทำผมกลับนั้นนะสโลแกนวันนี้ ความตอแหลไม่เข้าใครออกใครจริงๆ รวมถึงคุณด้วย แล้วเหนือไม่ชอบเหรอครับ นอนห้องคุณ แต่ว่าผมขับนะ ตอนนี้คุณก็
กลายเป็นคนน่าสงสารแล้ว แล้วหลังจากนี้คุณจะเอายังไงต่อ ไปดูฉากเต็มในอันคัดนะครับผม มาถามเลยตอนนี้เนี่ยเหนือ เลิฟ ก็ ซีน ผ ร้อ ม น อ แร ยาก ง รู้ว่าพี่ลมตอบเหนือก่อนนะ พอรู้ว่าผมแพ้ทางคำว่าพี่เนี่ย เล่นบ่อยเลยนะ พี่ลมชอบอะก็พูดมาตรง โอเค ก็ได้ ก็ในเมื่อตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าผมเป็นผู้ชาย ที่ถูกทิ้งน่าสงสารเข็ดจากผู้หญิงแล้วแล้วก็มีคุณจัดงาน เข้ามาเป็นเพื่อนผม คอยปลอบโยน แล้วก็ทำให้ผมเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง บทเนี้ยผ่านไหม ๆ คนเจ้าแผนการ ว่าเขาเปิดทางให้ผมขนาดนี้แล้วอ่ะ ผมก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสิ เพียงแต่ว่าเรื่องเนี้ยอาจจะเป็นละครยาว ยาวแล้วไง ผมก็บอกคุณไปแล้วนี่ ว่าผมก็อยู่ข้างคุณตลอดนั่นแหละ แล้วนี่คุณรู้ไหมว่าเจ๊อิมเรียกคุณว่าอะไร คนตอแหละ แต่ทำไงได้อะผมก็ตกบ่วงไปกับคุณแล้วนี่ เหนือ ว่าไงครับ แทนตัวเองว่าเหนือให้ผมฟังหน่อย ได้สิครับ พี่ลม งั้นตอนเนี้ยผมต่อได้แล้วใช่ไหม แล้วเหนือห้ามพี่ลมตอนไหนอะ สองนี่เล่นเก่งมากอะ 6 เดือนเลยเหรอ เล่นละครฉากใหญ่มากก็ยังนอนด้วยกันทุกวันแม้จะผ่านไป6 เดือนแล้ว พี่ลมตื่นเร็วพี่ลม พี่ลมตื่นมาดูนี่เร็ว พี่ลมจักรจี้พี่ลมอย่าเล่นที่คอดิ พี่ลม นี่แกล้งหลับเหรอ พี่หลับจริงแห้งยังไงเนี่ย แล้วนี่ละเมออยู่หรือไง ฮะ พี่ละเมออยู่ พี่ลม นี่ไง จะอ้อนให้เหนือจูบเหรอฟันก็ยังไม่ได้แปรง ไม่เดี๋ยวนี้ใจร้ายกับพี่จังอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ลวนลามเหนือเก่งจัง เร็วพี่ลม รีบลุกขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ไปกินข้าวกันเร็ว ไม่จูบพี่จริงเหรอ ฝันไปเถอะ เร็ว แปรงฟันแล้วด้วย ก็แล้ว พอใจยังครับ ยัง ปล่อยได้แล้ว ตัวก็โต เกะกะ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ ก็ที่เหนือไปปลุกพี่ตอนเช้าไง เมื่อเช้าอ่ะ เหนือลงไปเอาพัสดุมา พี่เปิดดูดิ ลอนดอนจากยี่หว่าแล้วก็มารีน เฮ้ย
ถึงหวากับลินจะโทรมาบอกแล้วอะแต่พอเห็นแบบเนี้ยก็อดยิ้มไม่ได้เลยนะพี่ลม ถ้าเราได้ไปร่วมงานก็คงดีเนอะ เหนือคุยกับลีนแล้ว เขาเข้าใจนะ พี่เองก็เล่นเป็นคนถูกทิ้งอยู่ ส่วนเหนือก็ลาไม่ได้แล้วอะแต่คืนนั้นอะพี่ก็โทรไปอวยพรเขาก่อนคนแรกเลยนะ พี่ก็หวังว่าจะมีวันนั้นนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเหนือเนี่ย จะเป็นคนรอเป็นเพื่อนพี่ลมเองเห็นไหม อันนี้เป็นเมนชั่นสมรสเท่าเทียมนิดๆนะฮะไม่แล้วจ้ะฉันว่า เขาต้องเหนือโอ้ยไม่มาเลยอะ พี่ว่าเราโทรสั่งอาหารดีไหม เวลาแบบนี้พี่ต้องพูดว่าเดี๋ยวพี่ทำเองสิ ก็พี่เป็นคนยอมรับความจริง ลม วันหยุดอย่างเงี้ยจะไปไหนลูก ไปหาคุณเหนือครับ อีกแล้วเหรอทำไมพักนี้เจอคุณเหนือบ่อยจัง ก็ผมอยู่กับเขาแล้วสบายใจครับ แม่จะห้ามไม่ให้ผมคบกับเขาเหรอครับ ไม่ใช่หรอก แค่แม่เห็นลูกสบายใจอ่ะ แม่ก็โล่งใจแล้วล่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมไปนะครับ เดี๋ยวก่อนลม เริ่มเปิดตัวกับแม่แค่นี้ทีละนิดแล้วนะ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ตาม อย่าหายไปเหมือนหวานนะ ทำไมเหรอครับ แม่อาจจะทำใจยอมรับอะไรยาก แต่ลูกรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่แม่กลัวที่สุดอ่ะคือการเสียลูกไป ผมไม่หายไปไหนหรอกครับ แม่ไม่ต้องห่วงนะครับ ชอบที่หวา โอเค สร้างบิ๊กอิมแพค รีบไปเจอคุณเหนือได้ละเขารอแย่แล้วล่ะ ว่าเรื่องมันจบแค่นี้แน่เลยอ่ะ ต้องรอให้เราไปดูในโรงภาพยนตร์แน่เลยอ่ะ อันนี้เรียบร้อย โอเค ผมกลับก่อนนะเจ๊ เอาใจคอมึงจะไม่อยู่ช่วยเหลือเพื่อนจนจบงานเลยหรือไง เอ้างานกูที่ไหนล่ะ แกจะไปก็รีบไปได้แล้ว ป่านนี้คุณเจ้าบ่าวแกมารอแล้วมั้ง คุณเจ้าบ่าวลงมารับ นี่แกนี่มันเสือกเก่งดีจังเลยนะ แกก็รีบกลับไปได้แล้ว คืนอยู่เถียงกันไม่จบไม่สิ้น กลับแล้ว บาย ไปชิวไปแล้ว ไป เฮ้ย ไอเหนือมันอารมณ์ดีแปลกๆไหมวะ นั่นน่ะสิ ไม่รู้ว่าคุณลมเขามีเซอร์ไพรส์แล้วมีอีกหรือเปล่า มีเซอร์ไพรส์กันด้วยเหรอ เอ้า นี่เจไม่รู้เรื่องนี้เหรอเนี่ย รอบก่อนที่เขาเซอร์ไพรส์มันน่ะ มีช่อดอกไม้มาส่งให้ไอเหนือ ไอเราก็ไปเป็นช่อดอกไม้ตัวอย่างที่ลูกค้าส่งมาหรือเปล่า ก็เอามาดูพอเสือกไปเสือกมาเปล่าจ้า คุณลมเขาตั้งใจส่งให้ไอ้เหนือ เนื่องในโอกาสอะไรรู้ไหมเจ๊อยากให้แค่นั้นคือแบบอิจฉามากจะบ้าตายข้างรักอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้แบบเอ็ดต้อง มันมีอะไรที่ฉันไม่รู้เดี๋ยวเล่าสิ โอ๊ย เร็ว เจ๊เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเป็นช็อตๆเลยนี่นะ ฉันไม่รู้เรื่องเลย งานเงินไม่ต้องทำคุณใส่โลมคุณจะรอไปไหนเนี้ย โธ่ไม่เห็นตกใจเลย นี่พี่ต้องแกล้งตกใจใช่ไหม ไม่ต้องเลย แล้วนี่คิดอะไรอยู่อ่ะ พี่กำลังคิดถึงงานแต่งเมื่อปีที่แล้วอ่ะ ผ่านไปปีหนึ่งแล้วเนาะแต่เหนือจัดงานแต่งที่นี่บ่อย
ก็เลยไม่ค่อยอะไร แต่พี่ลมนี่สิ น่าจะเป็นความทรงจำที่ไม่รู้ลืมเลยมั้ง ก็คงงั้นมั้ง แต่พี่ไม่ได้คิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ อ้าว พี่กำลังคิดว่าถ้าเราจัดงานแต่งจะจัดยังไงดี ก็ต้องผ่านแม่พี่ไปให้ได้ก่อนเนาะ เขายอมแล้วแหละ พี่ลมนี่ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะเหนือ พี่กำลังคิดว่าตอนที่ขอเหนือแต่งงานเนี่ยจะพูดว่าแต่งงานกันนะ หรือว่าแต่งงานกับพี่ไหม อันไหนดีอะ ซ้อมไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอครับ ซ้อมเอาไว้ก็ไม่สายนะ งั้นเนี่ยต้องตอบพี่ว่าตกลงครับ หรือว่าชิงร้องไห้ก่อนดีอะ งั้นเหนือคิดของเหนือ พี่คิดของพี่ ดีไหม ตามนั้นครับเป็นเจ้าบ่าว คุณคิดว่างานแต่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ ดอกไม้แสนสวยเหมือนในเทพนิยาย กลับมาคำถามอันแรก ผม เนาะ เคยพูดไปแล้วหรือเปล่านะ แน่ล่ะ อาหารอร่อยๆก็ขาดไม่ได้ ก็ผมชอบกินนี่ แล้วก็ต้องเพื่อนฝูงที่มาแสดงความยินดี ที่สำคัญก็ต้องมีเจ้าบ่าวและเจ้าสาวสิ บางทีก็เป็นเจ้าสาวกับเจ้าสาว หรือจะเป็นเจ้าบ่าวกับเจ้าบ่าวก็ไม่ผิด เพราะว่าความรักไม่ได้จำกัดเพศ แม้ว่าบางครั้งงานแต่งงานจะไม่ใช่เรื่องของคนสองคน เพราะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องมากมาย แต่เรื่องของความรัก เป็นเรื่องของหัวใจสองดวง อย่างแน่นอน เหนือรักพี่ลมนะ พี่ก็รักเหนือ ส่วนผมเป็นใครน่ะเหรอ ก็ wedding planner ตัวเล็กๆ ที่ใส่หัวใจคุณเจ้าบ่าวมาได้ยังไงล่ะ คนที่มันเคยรักไม่เป็นยอมให้เธอหมดแล้ว เพลงใหม่นะครับผมของคุณซันนี่เขาฉันว่าเราต้องจบแบบนี้มันต้องรอดูในมูฟี่ ผมรักคุณนะใส่เลย ฮัลโหล พี่ลม ส่งของขวัญเป็นเรื่องในโอกาสอะไรครับเนี่ย จริงเหรอครับ ยินดีด้วยวีดิวคุณฝันรถจักรนะโอเคจบไปแล้วนะครับกับ Wedding Planner Series นะครับผม 7 EP ก็ไปติดตามชมตอนพิเศษได้ในโรงภาพยนตร์นะครับรู้สึกว่าจะวันที่19 กันยาหรือเปล่าไม่แน่ใจคุณว่าใช่นะฮะ19 กันยามั้งไม่ถ้าผิดขอโทษด้วยแล้วกันรู้สึกจะกลางเดือนกันยาแหละจะมีตอนพิเศษนะครับผมให้ไปดูกันในโรงภาพยนตร์เนาะแล้วก็น่าจะมีฉายย้อนหลังทางแพลตฟอร์มสักแพลตฟอร์มหนึ่งก็ลองติดตามดูกันแล้วกันนะครับแต่พูดเลยว่าน่าดูมากเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้เคลียร์นะครับผมคิดว่าคงไปเคลียร์กันในโรงภาพยนตร์อาจจะมีฉากแต่งงานจึ้งๆอีกสักงาน2 งานในตอนพิเศษนะครับผมก็ลองไปดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงทีนี้เรื่องราวของ EP นี้เนี่ยเราจะเห็นว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดคิดไว้นะครับผมนั่นก็คือคุณสายลมเนี่ยเขาก็ถือโอกาสใช้จังหวะนั้นให้เป็นประโยชน์ในการที่ยี่หว่าเขาได้เปิดทางไว้ให้สร้าง Big Impact ใหญ่โตไว้เลยในการเป็นเจ้าสาวที่หนีหายไปเพราะฉะนั้นเขาก็ถือโอกาสนั้นจากการที่แบบเป็นเจ้าบ่าวที่อกหักเนี่ยว่าพูดอยู่ตลอดว่าผมรักผู้หญิงคนนี้คนเดียวและแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้พูดให้แม่ฟังด้วยแม่ก็รู้ว่าเป็นแบบนั้นและแม่ก็ให้เรายึดติดกับคนนี้ไม่ให้เราทอดทิ้งคนนี้ไปนะครับผมพอ
พอมันถึงจุดนี้ขึ้นมาเนี่ยแม่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยลูกฉันไม่อยากให้ลูกฉันเป็นแบบนี้ลูกฉันจะตรอมใจแบบนี้ไม่ได้ก็เลยเล่นบทตรอมใจไปเลยเล่นบทห่อเหี่ยวเล่นบทแบบผู้ชายอกหักเป็นเหมือนไม้ขันหมากเป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้ชายที่เป็นแบบว่าพ่อไม้ที่ไม่สามารถแต่งงานได้อะไรเงี้ยให้ทุกคนเห็นแล้วเห็นใจเศร้าต่อไปนี้คุณลมชอบใครก็ได้แล้วเพราะคุณลมคงชอบผู้หญิงไม่ได้แล้วจะไปชอบผู้ชายก็ได้ไม่เป็นไรทุกคนไม่ติดเฮ้ยฟีลลิ่งแบบนั้นซึ่งพระเอกก็สวมบทบาทอย่างเต็มที่นะครับผมเอารางวัลลูกโลกทองคำออสการ์กันไปเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จเพราะว่า เพราะว่าตัวยี่หว่าเองเขาสร้าง Big Impact ไว้ใหญ่โตมากด้วยความที่ Big Impact ของยี่หว่านั่นคือการที่เขาหนีไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่ของสายลมกลัวที่สุดเลยก็คือว่ากลัวลูกชายจะตรอมใจมากๆเพราะแม่ก็คิดว่าลูกชายคงรักผู้หญิงคนนี้มากๆแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่นด้วยไปชอบกับผู้หญิงอื่นด้วยมันยิ่งแบบเป็นช็อกคูณ2เนาะไม่ได้ไปชอบกับผู้ชายอื่นแม้คนอื่นจะไปเมาส์แบบผิดๆเนาะว่าไปชอบผู้ชายอื่นแล้วมีท้องด้วยแต่ก็แม่รู้ความจริงแม่ก็รู้สึกว่ามันคงเป็นอะไรที่ลูกชายเขาแบบต้องรับบทหรือรับความรู้สึกที่มันหนักหน่วงออกมากๆวันแม่ก็เลยแบบภาวนาว่าโอเคหลังจากนี้ไม่อยากเห็นลูกเศร้าแล้วถึงลูกจะเจอใครสักคนหนึ่งใครก็ได้ทำให้ลูกฉันมีความสุขขึ้นมาฉันโอเคหมดเลยแล้วความโอเคของแม่คือแม่เห็นบทแล้วไงเห็นแล้วว่าบ้านนั้นน่ะลูกสาวหนีไปอยู่เมืองนอกแล้วแม่ก็ต้องอยู่คนเดียวแม่ทางแม่สายลมก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วคือจะไม่ยอมให้สายลมหนีไปเหมือนยี่หวาอีกแล้วเพราะฉะนั้นแม่เขาก็จะยอมทุกอย่างเนี่ยที่สายลมต้องการแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันทำให้เห็นว่าบางครั้งbig impact หนึ่งหรือผลกระทบใหญ่ผลกระทบหนึ่งที่มันเกิดจากคนหนึ่งมันก็ทำให้หลายคนกระเทือนได้เหมือนกันนะสิ่งที่ยี่หว่าทำเนี่ยทำให้แม่เขาเสียใจมากๆแน่นอนแต่ก็ทำให้แม่สายลมตระหนักได้เหมือนกันว่าถ้าเขาปล่อยให้ลูกชายไปแบบนี้เหมือนเดิมแล้วบังคับลูกชายต่อไปลูกชายเขาอาจจะหนีเหมือนยี่หว่าก็ได้ใช่แล้วถ้าสมมติลูกชายเขาเผื่อจะไปชอบผู้ชายคนนึงขึ้นมาเหมือนที่ยี่หว่าชอบผู้หญิงคนนึงแล้วแม่เขาไปห้ามเหมือนเดิมจะให้ชอบผู้หญิงให้ได้ลูกชายก็อาจจะหนีงานแต่งหรือหนีทุกอย่างไปอีกเหมือนเดิมก็ได้ซึ่งเขาจะไม่ยอมเหตุการณ์นั้นเด็ดขาดเพราะเขาจะไม่ยอมให้ลูกชายหนีไปจากเขาเด็ดขาดเพราะอย่างน้อยๆเขาเสียลูกชายไปไม่ได้มันก็เป็น Big Impact สำคัญที่ทำให้แม่เขาเปิดใจที่จะยอมรับว่าถ้าสมมติลูกชายฉันไปชอบผู้ชายคนอื่นฉันโอเคและเป็นคนเหนือด้วยใช่ไหมฉันโอเคเพราะฉันรู้จักคนเหนือเหมือนกันเรารู้สึกว่าช่วงหลังพอเวลาผ่านไปเห็นไหมทุกอย่างมันจะมีวิธีของมันจะมีช่องทางของมันแล้วว่าเรื่องพยายามจะบอกว่าบางอย่างถึงใช้เป็นแฟนกันวันนี้แล้วชอบกันวันนี้แล้วแต่งกันวันนี้ได้แล้วแต่บางครั้งมันก็เปิดตัวไม่ได้บางครั้งมันก็ต้องใช้เวลาบางครั้งมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าทริกกี้นิดนึงคือเหมือนกับมีการวางกลยุทธ์นิดนึงวางแผนนิดนึงไม่ใช่ทุกอย่างมันจะตรงไปตรงมาบางครั้งมันต้องมีเวลามาเกี่ยวข้องบางครั้งมันต้องใช้เวลาในการที่จะสั่งสมความรู้สึกอะไรบางอย่างเรารู้สึกว่ามันมีหลายครั้งนะที่มันเป็นแบบนี้ในความสัมพันธ์ของคนหนึ่งยิ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ด้วยแล้วที่ต้องให้ผู้ใหญ่ยอมรับเนี่ยบางครั้งมันไม่ใช่เวลาวัน2วันที่จะให้ผู้ใหญ่ยอมรับได้นะฮะมันต้องใช้เวลาหลักเดือนหลักปีหลัก10ปีที่ทำให้คนหนึ่งยอมรับได้เช่นกันเรารู้สึกว่าหลายๆครอบครัวหลายๆบ้านเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะคะในการที่ทำให้ผู้ใหญ่บ้านแต่ละบ้านยอมรับซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยเราว่าหลายคนเจอปัญหานี้อยู่เนาะแล้วก็ใช้เวลาในการที่จะฝ่าฟันมันไปได้หรือบางคนก็ตามที่เป็น LGBTQ+ ที่แบบว่าที่บ้านไม่ยอมรับบางครั้งมันไม่สามารถที่จะบอกเปิดออกไปวันนี้ได้เลยที่บ้านยอมรับแล้วว่าเรื่องนี้พยายามสะท้อนให้เห็นว่าแม้ถ้าสายลมจะเลือกเป็นเกย์หรือสายลมจะชอบผู้ชายเนี่ยมันก็ไม่ใช่เวลาแค่1วันที่จะบอกว่าฉันชอบผู้ชายแต่มันต้องใช้เวลาในการทำให้ผู้ใหญ่เข้าใจและยอมรับหรือมี Big Impact บางอย่างทำให้เขาเห็นใจหรือเข้าใจว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ลูกต้องการอะไรที่มันเร็วเกินไปอย่างยี่หว่าที่เขากำลังทำเห็นไหมสุดท้ายแม่เขาก็รับไม่ได้สุดท้ายก็กลายเป็นระเบิดเวลาที่ทำให้2คนและครอบครัวนั้นระเบิดออกจากกันอยู่ดีนะฮะแต่อะไรที่มันกลายเป็นว่าเป็น Big Impact สำคัญที่บางครั้งมันรอเวลาได้หรือมันให้เวลากับมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ดีก็ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเรื่องมันถูกจับวางเอาไว้บางครั้งเราอาจจะไม่มีโอกาสดีๆแบบนี้ก็ได้สายลมอาจจะไม่มีโอกาสดีๆแบบนี้ก็ได้สุดท้ายถ้าสมมติยี่หว่าไม่มีทางเลือกบ้านไม่ได้รวยไม่สามารถจะหนีไปอยู่เมืองนอกได้ไม่สามารถจะหนีไปอยู่ที่ไหนได้ต้องแต่งงานกันภาพที่ออกมาหลังจากนี้อาจจะแย่กว่านี้ก็ได้นะฮะเพราะว่าถ้าสมมติยี่หว่าเลือกที่จะไม่หนีงานแต่งแล้วเลือกที่จะแต่งงานเหมือนเดิมถ้าสมมติแม่ไม่ได้ไปกดดันเขาแล้วถ้าสมมติเขาแต่งงานกันขึ้นมาสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือทั้งน้ำเหนือและมารีนจะกลายเป็นชู้ทันทีนะครับผมภาพจะเปลี่ยนทันทีแล้วคนอื่นจะมองเข้ามาในอีกแบบหนึ่งทันทีแล้วแม่ก็จะไม่ได้มีความคิดแบบนี้นะฮะแม่ก็จะกลายเป็นมองคนที่มองน้ำเหนือกับมองมารีนในทางที่เกลียดนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็จะไม่ง่ายขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยี่หว่าเลือกที่จะไปนั่นคือสิ่งที่ถูกแล้วแต่เราพูดในมุมของกันว่า
บางครั้งเรื่องมันถูกจับวางเพราะว่ามันโชคชะตาที่ยี่หวาก็มีเพื่อนอยู่เมืองนอกหาเงินเก่งมีงานอาชีพที่เมืองนอกได้ในมุมของคนที่ไม่มีโอกาสแบบยี่หวาถ้าต้องแต่งงานกันแบบนี้เนี่ยเราว่าเรื่องอาจจะพังกว่านี้แล้วเราเลือกว่าน้ำเหนือก็อาจจะไม่เลือกที่จะทำแบบนี้ก็ได้สุดท้ายอาจจะทนต่อไปอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้ก็ได้แต่เฟิร์นว่าเรื่องมันออกมาทางเนี้ยเนาะมันก็ทำให้ทุกอย่างมันดูลงล็อกและลงตัวเพราะฉะนั้นพอมันลงตัวแบบเนี้ยเราก็จะไปว่าเรื่องของบทก็ไม่ได้สิ่งที่เราต้องบอกคือแล้วพอมันลงตัวแบบเนี้ยตัวละครมันคิดอะไรแล้วมันให้อะไรกับตัวละครนะฮะให้อะไรกับคนดูอย่างพวกเราสิ่งที่เรารู้สึกว่าที่เราจับได้ก็ที่พูดไปแล้วคือเรื่องของเรารู้สึกมันสะท้อนเรื่องของความว่าคุณจะโอเพนคุณจะเปิดความรู้สึกให้กับใครคุณจะคัมเอาท์หรือคุณจะบอกความจริงอะไรบางอย่างหรือคุณจะทำให้ใครบางคนยอมรับในตัวคุณบางครั้งมันต้องใช้เวลามันไม่ใช่แค่วัน2วันที่จะเกิดสิ่งนั้นขึ้นได้นะฮะเราว่าอันเนี้ยทุกคนน่าจะเข้าใจหลายๆคนมีเรื่องต้องพิสูจน์ตนเองไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักก็ได้ทุกคนมีเรื่องต้องพิสูจน์ตนเองไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จการงานหน้าที่อาชีพนะครับผมการเอาตัวเองรอดการเอาตัวเองได้อยู่กับสังคมให้อยู่รอดไปวันๆได้การรักครอบครัวหลายๆอย่างทุกคนมีเรื่องที่ต้องพิสูจน์ตัวเองในแต่ละวันครับผมแล้วทุกคนก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ไม่มีใครจะสำเร็จทุกอย่างภายใน1วันหรือ2วันได้เหมือนกับที่เขาบอกว่าสนามกีฬากรุงโรมก็ไม่ได้สร้างเสร็จภายใน1วันนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนมันมีเวลาในแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันแล้วคุณก็จะเอาเวลาของเราไปเปรียบเทียบกับเวลาของคนอื่นไม่ได้เช่นกันไม่ใช่ว่าคุณคัมเอาท์ใน1วันแล้วคุณสำเร็จแล้วคุณจะเปรียบเทียบให้คนอื่นคัมเอาท์เหมือนกับคุณใน1วันแล้วสำเร็จก็ไม่ได้เพราะแต่ละคนเกิดมาในครอบครัวที่แตกต่างกันพื้นฐานความคิดที่ไม่เหมือนกันสิ่งที่เราอยากจะเมนชั่นใน EP นี้ก็คือเรื่องของยี่หว่ามากกว่าการที่เขาหนีงานแต่งไปแบบนั้นน่ะโอเคเขาเป็นคนที่ถูกเกลียดในสายตาคนอื่นก็จริงแต่สำหรับเราไม่ได้แคร์คนอื่นเราแคร์แม่เขาจะรู้สึกยังไงเรื่องไม่ได้เล่าต่อนะครับผมเรารู้สึกว่าแม่เขาคงต้องตรอมใจมากๆเลยอะอาจจะเพราะแม่เขาไม่ยอมรับในตัวเขาอะนะครับผมแต่ที่ตรอมใจก็คือเขาก็รู้สึกว่าเขาทำกับลูกเขาแบบไหนลูกเขาถึงหนีเขาไปมันคงเป็นความรู้สึกที่แย่มากๆแล้วก็อาจจะมีความขายขี้หน้าปนด้วยเพราะเขาทำให้สูว่างานแต่งเนี่ยลูกสาวเขาหนีไปทำให้ตัวเขาขายขี้หน้าด้วยนะมันคงมีหลายอย่างปนกันซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันเกิดกับผู้ใหญ่คนหนึ่งมันก็น่าสงสารเหมือนกันแล้วเกิดกับแม่ของตัวเองด้วยเราเลยรู้สึกว่าอยากจะให้มีโมเมนต์นั้นไว้ว่ายี่หว่าได้เคลียร์กับแม่ซึ่งไม่รู้จะเห็นในตัวที่เป็นมูฟวี่หรือเปล่าก็อยากรอดูเหมือนกันนะฮะรู้สึกว่าเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันที่ไม่อยากให้ซีรีส์มันถูกปล่อยละเลยไปมันเหมือนกับว่าซีรีส์กำลังชี้นำให้คนนึงรู้สึกว่าไม่ต้องแคร์ครอบครัวก็ได้หรือแคร์คนที่มีผู้มีอุปการะคุณก็ได้ขอแค่แคร์คนที่รักก็พอมันดูจะเป็นการที่มีความคิดที่สุดโต่งเกินไปนิดนึงหรือมีความคิดที่ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวไปนิดนึงนะฮะก็รอดูว่าเขาจะให้เห็นเรื่องราวตรงนี้อีกหรือเปล่าในที่เป็นฉบับเป็นมูฟวี่นะแต่คิดว่าน่าจะมีนะพอเรื่องราวของยี่หว่ากับมารีเขาแต่งงานกันแล้วนี่เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีเรื่องราวของฝั่งเขาเหมือนกันว่าเขาจะเล่าเรื่องอะไรที่เป็นฉบับมูฟวี่ทีนี้ฝั่งที่เป็นตัวของสายลมกับตัวของน้ำเหนือเนี่ยเราสูมันตรงไปตรงมาแล้ว2คนก็เหมือนกับร่วมมือกันนะครับผมมันหลอกทุกคนแล้วก็ทำให้ทุกคนเชื่อว่าสายลมชอบผู้หญิงมาตลอดแล้ววันนี้กลับมาชอบคนที่เป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยก็เป็นคู่ที่ลงตัวอยู่แล้วนะครับไม่ต้องมีอะไรที่ต้องเมนชั่นเยอะมากด้วยความที่2ตัวละครน่ะรักกันอยู่แล้วนะคะแต่ก็มีนิดนึงตรงที่ว่าเหมือนกับแบบบางทีมันก็ได้ใจเนาะเหมือนกับร่วมมือกันวางแผนนะเหมือนกับเป็นจริงๆเหมือนเป็นการวางแผนร้ายเหมือนกันนะเนี่ยหลอกทุกคนเป็นการแบบลวงตาระดับโลกเป็นการหลอกระดับโลกเหมือนกันนะฮะแต่รู้สึกว่าก็เจ๋งดีแต่ในมุมของเราคือบางทีความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างเขา2คนน่ะแล้วเขาต้องออกมาชอบกันแบบนี้โดยที่ตัวเขาเองทั้ง2คนเนี่ยไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดอะแล้วรู้ความจริงพวกนี้ก็อยู่2คนนะบางทีมันก็เป็นอะไรที่แบบดูทริกกี้เนาะมันดูหลอกลวงอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่ก็ต้องเข้าใจเพราะบางทีบางครั้งเราเป็นเหมือนไวท์ไลน์ครับการโกหกสีขาวบางครั้งถ้าเราไม่โกหกซะเลยหรือไม่พูดซะเลยมันทำให้คนอื่นไม่สบายใจและทำให้ความสัมพันธ์เรามันไปต่อไม่ได้ก็ได้อันนี้ก็เห็นใจเหมือนกันนะฮะสุดท้ายมันอยู่ที่ว่า2ตัวละครเขาจะเลือกหนทางแบบไหนเป็นทางออกที่สบายใจซึ่งกันและกันและสบายใจที่สุดซึ่งสุดท้ายมันออกมาทางนี้นะก็ถือว่าโอเคในมุมที่ออกมานะครับผมก็ต้องรอดูแล้วแหละว่าในช็อตมูฟวี่จะเป็นยังไงคิดว่าถ้ามีโอกาสได้ดูจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะได้มีโอกาสไหมแต่ถ้ามีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังแน่นอนเพราะอยากจะรู้เหมือนกันว่า at the end ในช็อตที่เป็นมูฟวี่เขาจะเล่าอะไรงานแต่งจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยอยากจะรู้ตรงนั้นนะฮะซึ่งคิดว่ามันต้องน่ารักมากแน่ๆเลย
โอ้ระหว่างเรื่องราวของทั้งสายลมนะครับผมแล้วก็น้ำเหนือซันนี่ปลั๊กไฟเขาเล่นกันน่ารักอ่ะส่วนถ้าใครอยากดูฉากเลิฟซีนคิดว่าเลิฟซีน EP นี้จะมีฉากเลิฟซีนหนักๆอีก1 ฉากนะครับผมก็ตามไปดูได้ในอันคัทแล้วกันนะครับของ iQIYI เนาะเพราะว่าถ้าเป็นฉบับที่พี่แอม reaction เนี่ยน่าจะเอาออกนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ไปดูอันคัทกันนะครับเผื่อใครจะอยากติดตามฉากแบบนั้นนะเผื่อว่าอุ๊ยอยากจะรอดูว่าเขาจะยังไงกันนะหวานกันขนาดไหนก็เป็นตามดูในอันคัทใน iQIYI ได้โอเคครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันตลอดจาก EP ที่ผ่านมานะว่าการ reaction นะ Wedding Plan The Series นะแล้วก็ฝากติดตามผลงานน้องต่อด้วยนะครับผมซันนี่กับปลั๊กไฟนะครับผมได้เห็นผลงานของเขาอีกในอนาคตนะครับว่าจะมีบทบาทแค่ไหนนู่นนี่นั่นนะครับผมกับซีรีส์อื่นๆในค่ายของมีเมวายต่อไปวันนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผมในเรื่องอื่นๆต่อไปในอนาคตทางช่อง ATS Channel วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย